เริ่มลดละเลิกการกินสัตว์หรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์ไม่ฆ่าสัตว์ลดละเลิกการกินสัตว์หรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์เนี่ยน่าจะทำให้เกิดสมดุลร้อนเย็นขึ้นทันทีเลยสมดุลร้อนเย็นจะเริ่มดีขึ้นทันทีเลยพระพุทธเจ้าตรัสว่าการกระทำใดๆก็ตามทางกายหรือวาจาหรือทางใจจะให้ผลในภพชาตินั้นส่วนหนึ่งชาติต่อไปส่วนหนึ่งชาติต่อไปอีกส่วนหนึ่งนะให้ผลทันทีเลยส่วนหนึ่งยังให้ชาติต่อไปอีกส่วนหนึ่งชาติต่อไปอีกส่วนหนึ่งด้วยนะในพระไตรปิฎกที่37ข้อที่1698พระพุทธเจ้ายืนยันอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าจะได้รับผลชาติต่อไปเท่านั้นนะได้ชาตินี้ด้วยแล้วก็ได้ชาติต่อไปด้วยสมบูรณ์เลยเรื่องของศีลนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญศีลข้อที่1ก็นี่แหละการไม่เบียดเบียนกันเนี่ยนะเป็นศีลข้อที่1ไม่เบียดเบียนในปุญญาภิสันทสูตรพระพุทธเจ้าตรัสว่าการงดเว้นจากการเบียดเบียนปานาติปาตาเวรมณีก็คือให้ความไม่มีภัยความไม่มีเวรความไม่เบียดเบียนแก่สัตว์หาประมาณมิได้นี่คือการบำเพ็ญของพระพุทธเจ้านะและการบำเพ็ญของลูกศิษย์ของท่านที่ถูกตรงก็จะไม่สร้างความเดือดร้อนไม่สร้างเหตุปัจจัยแห่งการเบียดเบียนต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นก็จะเกิดสมดุลร้อนเย็นขึ้นในชีวิตพี่น้องอย่าสังเกตได้บางท่านนี่นะบางท่านนี่ไม่ได้รู้จักสมดุลร้อนเย็นอะไรเลยเจ็บป่วยมาได้ยินข่าวว่าการถือศีลกินเจการกินมังสวิรัติไม่ทานเนื้อสัตว์จะทำให้โรคลดลงจะทำให้หายจากโรคจะทำให้โรคลดลงเท่านั้นแหละก็หยุดกินเนื้อสัตว์เลยหยุดกินเนื้อสัตว์เลยแล้วก็ไม่ได้รู้สมดุลร้อนเย็นอะไรหรอกโรคก็ลดลงอย่างนี้เป็นต้นบางท่านหายเลยก็มีนะบางท่านก็หายจากโรคเลยบางท่านโรคก็ลดลงอย่างอาจารย์เจอผู้ป่วยท่านหนึ่งนะมาเข้าค่ายเรานะมาเจอผู้ป่วยท่านหนึ่งเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายหมอบอก3 เดือนตายเขาบอกเขาอยู่มาเป็นปีแล้วยังไม่ตายตั้งแต่หมอบอกปุ๊บก็หยุดกินเนื้อสัตว์เลยแล้วก็หาพืชมากินอาจารย์ก็ถามกินอะไรบ้างส่วนใหญ่พืชร้อนนะพืชเย็นนะไม่ค่อยได้กินแต่เขาบอกว่ายังท้องอืดอยู่เลยนะแต่ก็ไม่ตายเขาว่างั้นอยู่มาเป็นปีไม่ตายอาจารย์ก็เลยแนะนำไปโอ้ยมันร้อนเกินมันก็เลยยังท้องอืดอยู่นะลองเอาตัวฤทธิ์เย็นเข้าไปสิอาจารย์ว่างั้นนะครับให้เขาปรับเขาก็ดีขึ้นแนะนำให้เขาปรับนะอย่างนี้เป็นต้นนะเขาก็มาเข้าค่ายเรานะหลายท่านเลยนะก็ไม่รู้ฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นหยุดกินเนื้อสัตว์ไว้ก่อนเนี่ยฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นไม่รู้แหละหยุดกินเนื้อสัตว์ไว้ก่อนหยุดเบียดเบียนไว้ก่อนเพราะการเบียดเบียนเนี่ยในจุรกัมมาวิภังคสูตรพระพุทธเจ้าตรัสว่าจะทำให้มีโรคมากและอายุสั้นการไม่เบียดเบียนจะทำให้มีโรคน้อยและอายุยืนนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้นะเรามาดูพลังของความไม่เบียดเบียนดูบ้างนะว่ามีพลังขนาดไหนนะมาดูตั้งแต่ลูกนกคุ้มกันไหมหรือเอาเรื่องโรคก่อนแล้วก็มาดูลูกนกคุ้มเอาเรื่องโรคก่อนก็แล้วกันนะเอาเรื่องโรคก่อนว่าเนี่ยการไม่เบียดเบียนเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ยืนยันเลยว่าแม้พระพุทธเจ้าเองนี่นะในพระไตรปิฎกที่11ข้อที่156นี่ท่านไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายด้วยฝ่ามือก้อนดินท่อนไม้หรือสาตราไม่เบียดเบียนด้วยวิธีใดๆนั้นก็ทำให้ท่านนั้นสมดุลร้อนเย็นเนี่ยมีเตโชธาตุความร้อนในร่างกายที่ไม่เย็นนักไม่ร้อนนักนะมีความสมบูรณ์เลยด้วยไฟธาตุที่ไม่เย็นเกินไม่ร้อนเกินแปลว่าความไม่เย็นเกินไม่ร้อนเกินความสมดุลร้อนเย็นนี่โอ้โหมีอย่างมากเลยอย่างสมบูรณ์เลยสมบูรณ์ด้วยสมดุลร้อนเย็นเลยสมบูรณ์เองเลยนะเนี่ยทำให้มีโรคน้อยมีทุกข์น้อยท่านก็ตรัสอย่างนี้เลยนะเพราะฉะนั้นชีวิตจะย่อยอาหารในปากในท้องในเซลล์อาหารพลังงานจะย่อยไปใช้ได้ดีเลยแข็งแรงเลยนี่คือจุดที่สำคัญของภูมิต้านทานและภูมิต้านทานต้องมีการไม่เบียดเบียนนะด้วยกายวาจาใจแล้วก็มีการทำสมดุลร้อนเย็นด้านวัตถุหนุนเข้ามายิ่งมีการทำกุศลเข้าไปอีกช่วยเหลือผู้อื่นเข้าไปอีกดีเข้าไปอีกเลยนะที่พระเจ้าตรัสว่าถ้าเราทำกุศลเข้าไปเราช่วยเหลือผู้อื่นเข้าไปนะอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไปท่านก็ตรัสอย่างนี้กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้นกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไปนะไม่ใช่นะกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้นอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไปนี่พระไตรปิฎกที่20ข้อที่74นะนี่จุดที่สำคัญเป็นอย่างนี้นะอาจารย์อยากให้พี่น้องได้เห็นว่าการเบียดเบียนนี่ก็การเบียดเบียนหรือไม่เบียดเบียนนี่มีผลอย่างมากเลยนะแต่คนไม่รู้
คนไม่รู้ว่ามันทำให้ร้อนเย็นไม่สมดุลโดยเฉพาะส่วนใหญ่มันทำให้ร้อนเกินด้วยยิ่งการกินเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์นี่โอ้เขากินกันจังเลยนะในต่างประเทศบ้างที่ไหนบ้างคนส่วนใหญ่ในโลกกินกันจังเลยกินสัตว์กันนั่นก็สั่งสมเป็นวิบากสั่งสมเป็นวิบากก็นี่แหละก็ทำให้เกิดร้อนเกินขึ้นเกิดการติดเชื้อขึ้นส่วนหนึ่งของวิบากนะอบายมุขอื่นๆด้วยนะไปกินเหล้าสูบบุหรี่นะกินอาหารรสจัดบ้างนะกินอาหารปรุงแต่งเกินความจำเป็นบ้างนะอย่างเงี้ยอาหารปรุงแต่งเกินนะพฤติกรรมหลายๆอย่างที่เป็นอบายมุขนี่โอ้ทำให้เกิดการติดเชื้อขึ้นงานนี้ไปสังเกตได้เลยมาจากอบายมุขเป็นหลักเลยงานนี้นะติดโควิดมาจากอบายมุขเป็นหลักเลยวิบากของอบายมุขเป็นหลักเลยนะการเบียดเบียนสัตว์นี่ก็เป็นอบายอย่างหนึ่งเป็นอบายมุขอย่างหนึ่งเป็นอบายเป็นความโหดร้ายที่หยาบนะเราลองมาดูนะพี่น้องมาดูประเด็นเรื่องการ